เดี๋ยววันนี้ซิชาจะพาลูกๆนะคะปั่นจักรยานไปดูซากุระรอบๆแถวๆที่พักกันนะคะเย่เอ็ดจ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็เตรียมผ้าเตรียมเสื้อคลุมผ้าคลุมมาให้ไทชิเอ็ดตะแล้วก็หมวกกันน็อกก็ใส่ให้เด็กๆไปนี่แวะมาดูต้นดอกแมกโนเรียก่อนนะคะสวยมากๆเลยถ้าผ่านมาตรงนี้จะแวะมาดูตลอดค่ะเพราะว่าสวยจริงๆค่ะต้นนี้สวยไหมคะสวยเนาะแมกโนเรียกับสองหนุ่มโอเคตอนนี้มาถึงจุดหมายแรกของเราแล้วนะคะคือซอยนี้ค่ะข้างโรงเรียนมัธยมซากุระเต็มไปตลอดทางเราเลี้ยวเข้าไปเลยนี่เป็นไงคะถนนนี้ซากุระทั้งเส้นเลยสวยไหมคะต้นไม้นี้ก็สวยเนาะกับดอกซากุระสีชมพูเขียวชมพูก็มีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะนี่คือซอยที่เราเข้ามานะคะนี่เหมือนบ้านโนบิตะเลยเนาะแล้วก็ออกไปตรงนี้ก็จะสุดซอยแล้วนะเดี๋ยวจะลองข้ามไปทางฝั่งตรงข้ามอีกถนนนะคะยังไม่เคยไปเลยนะคะพอขึ้นมาด้านบนนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นโดมปลูกผักเป็นโซนฟาร์มเลยอะค่ะแบบเหมือนอีกที่หนึ่งไปเลยค่ะสิชาเคยปั่นมาครั้งหนึ่งค่ะประมาณ2-3 ปีที่แล้วค่ะวันนี้ก็เลยมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ลูกๆ ก็หลับหมดตรงนี้นะคะเคยมาเจอเขาปลูกมะเขือเทศแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะไม่มีผักอะไรเลยน่าจะเก็บเกี่ยวหมดแล้วค่ะตรงนี้ก็เป็นป่าไผ่นะคะมองเห็นไหมเอ่ยนี่นะคะโรงปลูกผักนะคะฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็เป็นลานปุ๋ยคอกนะคะเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบขี้วัวนะเนี่ยเม็ดก้อนๆนี่เขาก็ทำปุ๋ยคอกตรงนี้เลยแล้วก็เอามา
ใส่ดินเมื่อกี้เห็นข้างหลังมีซากุระด้วยค่ะเดี๋ยวปั่นไปดูซากุระข้างหลังดีกว่าเดี๋ยวสิชาจะปั่นลงเนินนี้นะคะเห็นตรงนู้นเป็นโซนที่อยู่ตัวเองค่ะก็เลยว่าจะลองปั่นลงไปทางนี้ไม่รู้ว่ามันจะไปบรรจบกับถนนเส้นไหนค่ะแต่คิดว่าน่าจะไปบรรจบกันเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นโซนบ้านตัวเองแล้วอะจำได้นี่นะคะปั่นลงมาได้ครึ่งทางแล้วเจอต้นนี้ข้างทางสวยมากค่ะแวะถ่ายให้ดูนิดนึงเด็กๆไม่ยอมให้จอดจักรยานสักเท่าไหร่เดี๋ยวแวะถ่ายแป๊บเดียวจอดแล้วก็จะพานตื่นกันค่ะนี่ก็เป็นโรงเรือนทั้งนั้นเลยนะคะโอเคตอนนี้เราทะลุมาถนนหลักแล้วจอดปุ๊บตื่นเลยค่ะนี่เดี๋ยวเราก็ไปทางนี้ก็วนกลับบ้านแล้วเนี่ยตรงนู้นก็จะเป็นโรงพยาบาลที่คอไทชิเอตะแล้วนะตรงเนี้ยบ้านก็อยู่ตรงนู้นเห็นตึกนี้ค่ะก็เลยแบบเอ้านี่มันโซนบ้านเราแล้วนี่อันนี้ก็เป็นสวนตรงข้ามบ้านแล้วนะคะก็ทะลุส่วนนี้ไปก็ข้ามถนนก็จะถึงบ้านแล้วสวนเมื่อกี้มาก็จะเป็นซากุระทั้งเส้นข้างโรงเรียนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นซากุระตรงโซนหลังบ้านนะคะก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆของโซนอพาร์ตเมนต์ค่ะสวยเหมือนกัน